ความสะดวกและความปลอดภัยให้ด้วยนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะส่วนการวิ่งเช้าวันนี้แน่นอนวิ่งไม่กลัวเลยนะคะไม่เจอกันมันก็เผ็ดแต่ยังดีไม่ได้ไปผมตอนอยู่เวียนครับอ๋ออยู่เวียนครับเสียดายรถนะเสียดายจากวิทยาทางสุดยอดเกือบถึงมัทฉาราชแล้วหายใจเพราะบดตันหน้าแดงคนหนึ่งปวดคอแล้วตอนคน เจ้านี่7 กิโลต่อภูพิงไหมเจ๊เหรอน่าเทศกาลหน่อยเทศกาลหน่อยน้ำดื่มหน่อยชมวิวทะเลหมอกทะเลหมอกโอ้อ๋อมีบริการพร้อมมีตีบริการตัวว้าวสวยอยู่เรียนต่อนี่ครับเดี๋ยวมันจะได้กระตังครับแม่ครับต้องเล็งรอบหน่อย
สวยงามไม่ชิวๆอายเปิดนะอายเปิดนะ แม่มัดมัดกลางหน่อยใส่หน่อย สมมติคือตีขึ้นหน้าหน่อย งานดีกว่าก่อน ไม่รับไม่รับสนุกไหม มันลงมาก หอดูดาวซินทรป่ะไปต่อดอยปุย เจ๊น้ำ ลมนี่เห็นเมฆอยู่ไง ตรงนั้นใช่ไหม นู่นน่ะ อย่างนั้นก็เห็นยอด ปลานี่จะแบบ นิดเดียวลบขึ้นลบขึ้นโอ้หมอกสายหมอก ขอบคุณครับ น้ำตกแล้ว น่ากลัวเนาะเดินขึ้นหน่อย เริ่มติด โอ้
หน้านี่ 100 เมตรสุดท้ายเลยนะ 3 เมตร มาก่อน ไปจบทีเดียวสวัสดีครับเนาะว้าวิวสวยเยี่ยมเลยเหมือนกันกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วเสร็จภารกิจนี่เป็นชาวเกาะ ดูระยะก็แฟนมาถึงดำ ชาวเกาะมาโค้งกับกลุ่มปูนพวกนั้นถ้ามาหุ้นแถวไทยจะมันติดเรือป้ายมันประทับใครมาม่วนใครม่วนกับตากล้องเขาอะเขามีคลิปเขียบเอลลิกได้นะ แบบเนี้ยเต้นแบบดิจ้าคือจะเกิดเต้นยี่จะเกลือดิ